างเธอยาวอีกแล้วสวัสดีค่ะเพื่อนๆมาดูโมบายเรฟที่เราปลูกไว้ในกะลากันค่ะปลูกไว้ปีกว่าแล้วเรฟใบด่างข้างในกะลาและหูหิ้วใช้กาบมะพร้าวทำค่ะข้างในของกาบมะพร้าวใช้ลวดทำค่ะและยึดติดกับกะลาก็เป็นไอเดียการปลูกเดฟอีกอย่างหนึ่งหากเพื่อนๆชอบไอเดียนี้ก็ลองปลูกดูนะคะดูแปลกดีค่ะและสวยด้วยหมุนให้ดูรอบๆเลยหางยาวเลยค่ะยาวเป็นแพรเลยนะคะเดฟใบด่างโอเคค่ะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะขอบคุณที่ติดตามกันค่ะ